เห็นกระด้งเล็กๆอย่างเงี้ยใส่ได้เยอะนะคะหอมเองละถั่วชิมแล้วอันนี้ปากนกแก้วปากนกแก้วแตงกวาเดี๋ยวที่ลองชิมที่แตงกวาหืมกรอบหวานเนื้อสวยด้วยค่ะเนื้อขาวเขียวอ่อนเยอะเลยหัวได้เต็มถังเลยแล้วเดี๋ยวจะชิมมะเขือเทศเอาพริกก่อนมะเขือเทศอร่อยเดี๋ยวมะเขือเทศมันเต็มปากเอาชิมพริกก่อนและปอสารพริกไหมคะปอค่ะกินได้เลยกินได้เลยนะพยานนะคะถ้าเผื่อเราล้มไปแล้วก็ไปนอนกิ้งมีแสดงว่าโทษเจ้าของสวนแย่งกันกินแล้วไม่เผ็ดเลยอร่อยไหมมายืนข้างใต้กล้องนิดนึงอร่อยไหมพริกอ่ะอร่อยไหมอร่อยค่ะแล้วมันไม่เผ็ดเลยอ่ะมันจะไม่แก่ดีมันยังอ่อนอยู่ไม่เผ็ดนี่ทำน้ำพริกก็แล้วอย่างที่พี่พูดอ่ะนะอร่อยเค็มเค็มยังยังต้องเป็นคิวนะถ้าชิมอันนี้แล้วไม่ต้องพูดเลยนะ เพราะมันจะเต็มปากเลยต้องคนละลูกค่ะงั้นจะไม่จะไม่ได้กันอะปรอสปรอสนี่ก็ไปได้กันได้สดกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะใช่ใช่ไหมเด็ดแล้วกินเลยไม่ต้องล้างปลอดสารพิษ 100%สดชื่นน้ำฉ่ำเลยเมี้ยวไปไหนมาลายอันนี้แมวเจ้าของสวนมานี่มาเมี้ยวลายเขาแปลกมากเลยแมวเจ้าของสวนค่ะเขารักเราเขาก็ชอบมาหาเราลายเสือสวยมากให้อุ้มด้วยนะให้อุ้มค่ะอุ้มได้แล้วถึงเวลาเขาจะวิ่งมาหาชื่ออะไรคะเขาน่ารักน่ารักนี่นะชอบให้ลูกคลำชื่อดื้อดื้ออ๋อชื่อดื้อสวยไหมคะเนี่ยดูสวนนี้มีเสือด้วยโหอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะไปอยากชิมพริกทำงานต่อไปชิมง้องแง้งไหมคะเผ็ดไหมไม่เผ็ดไม่เผ็ดมันยังไม่แก่ลองดูจะเชื่อไหมอันนี้แตงพี่เนาะลองดูต้องลองไม่ลองไม่รู้เอาหางมันทุกหัวเข้าไปกินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวเข้าไปขึ้นหางเอาหัวจะเข้าถึงท้องแล้วถึงค่อยมาถามอย่ากวนไปกำลังทำงานอยู่ว่าถ้าจะชิมจริงๆต้องชิมหัวดิแล้วจะรู้ว่าเผ็ดไม่เผ็ดใช่หัวมันจะมีไอ้นี่มากกว่าจะได้รสชาติมากกว่าเผ็ดแล้วเหรอแล้วแสดงว่าแก่แล้วเอ้ยเผ็ดโดนหลอกแล้วมะโอ้ย กินมะเขือกินแตงกินแตงดับเพลิงเผ็ดมันไม่เหมือนอันนี้ค่ะอันนี้ไม่เผ็ดเลยแต่มันไม่จี๊ดเหมือนพริกไอ้ขี้หนูเรานะโอ้ใครว่าไม่เผ็ดหอมนะร้องแง้งแต่ก็หอมค่ะหอมแล้วก็เผ็ดโอเคมันไม่ได้แบบเผ็ดจนลมออกหูอะไรเงี้ยโดนหลอกหรือเปล่าใช่ใจร้ายดีนะหนูว่าแมวมันช่วยจับหนูมันมองแล้วมันก็เดินแล้วมันก็มองอะไรอย่างเงี้ยจับหนูใช่ไหมกัดแล้วก็เอามาวางไว้หน้าประตูเขาไม่กินนะน่าเมื่อเช้าเนี่ยมันตายตัวหนึ่งเขาคาบมาลายสวยมากเขาน่ารักเมียวอายุยังน้อยเนี่ยโซนอ๋อ
รู้ด้วยว่ากินน้ำอะไรอย่างนี้โอเคค่ะหรืออีกอย่างนึงก็คือไปดูโหระพาว่าพี่นางมีมากน้อยแค่ไหน